these peptides are modified by the action of an enzyme known as the endoplasmic reticulum aminopeptidase associated with antigen processing, or ERAP. ERAP trims the amino terminus of many peptides and allows peptides that are initially too long to bind to the MHC molecules. Some peptides do not bind to the MHC molecule at all. Others can bind but are unstable. These are released from the MHC molecule, a process called peptide editing. Finally, a peptide binds to the MHC molecule with high affinity to make a stable complex. This causes the final step in the folding of the class I molecule to take place, and the dissociation of the peptide loading complex. The peptide-loaded MHC class I molecule is now free to exit the endoplasmic reticulum and be transported, via the Golgi apparatus, to the cell surface, where it can be recognized by the antigen receptors of CD8 T cells. เข้าใจขึ้นไหมครับประมาณนี้นะ มีใครงงตรงไหนไหมอ่ะงงหมดเลยที่จริงจะบอกว่าก็ให้รู้ไว้นะครับไม่ถึงกับต้องจำแบบทุกตัวไออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่ามันจะมีที่สำคัญอยู่บางตัวนะครับเดี๋ยวจะบอกต่อไปว่าอะไรที่มันสำคัญนะครับมันก็เป็นโปรเซสที่ว่าควรจะรู้ว่ามันพรีเซนต์แอนติเจนได้ยังไงนะครับอันนี้แหละที่สำคัญเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหมไวรัสร่างกายเราก็มีกลไกในการต่อสู้กับไวรัสใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวกลับไปภาพเดิมก่อนภาพนี้พอพรีเซนต์แอนติเจนเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเมื่อกี้ตามภาพเลยจนถึง exocytic vesicle นะครับและพรีเซนต์ออกไปเป็น MHC class I นะครับก็จะมี T cell receptor มารับรู้ใช่ไหมครับโดย CD อะไรครับ CD8 เนาะ class I CD8 ก็ทำอะไรครับถือดาบใช่เปล่าเอาดาบแทงแม่งเลยตายตรงนี้เซลล์ก็ตายเลยนะครับคิวนะครับเดี๋ยวจะมีเรียนว่าคิวยังไงอีกมีการคิวนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเซลล์นี้ก็จะต้องตายนะครับเพราะฉะนั้นก็ MHC class I ก็เป็นธงที่บอกว่าขอตายนะเพื่อไม่ให้ไวรัสได้ไปอินเฟคเซลล์อื่นนะเห็นไหมมีความเสียสละเปล่าเซลล์นี้ต้องให้ตัวเองตายนะครับทีนี้ไวรัสไม่ยอมมันก็ต้องสู้มันบอกว่ามันจะตายไม่ได้นะครับไวรัสต่างๆเนี่ยมันก็สร้างเอนไซม์เข้ามาขัดขวางกระบวนการพรีเซนต์ MHC ของเซลล์นะครับเข้ามาขัดขวางนะครับด้านในสีฟ้าเนี่ยเป็นหน้าที่นะว่าทำอะไรด้านในสีขาวเนี่ยก็จะเป็นชื่อของเอนไซม์หรือของโปรตีนที่ไวรัสใช้ในการฟังก์ชันนะครับอย่างเช่น EBV Epstein-Barr ไวรัสรู้จักเปล่าเคยได้ยินชื่อไหมไม่เคย Epstein-Barr ไวรัสสามารถบล็อกโปรตีเอโซมได้นะครับเห็นไหมงั้นโปรตีเอโซมไม่ทำงานนะครับเปปไทด์ขนาดใหญ่ไม่สามารถผ่านแท็บทรานสปอร์เตอร์ได้ใช่ไหมครับนะชื่อเอนไซม์ไม่ต้องจำหรอกก็ให้รู้เฉยๆนะหรืออะไร HSV คืออะไรครับเฮอร์ปีซิมเพล็กไวรัสใครเป็นเฮอร์ปีเป็นเริมนะครับโรคเริมนะอินฮิบิตแท็บทรานสปอร์เตอร์นะครับไม่ให้เปปไทด์ผ่านแท็บได้นะครับนะหรือว่า CMV ใครรู้จัก Human Cytomegalovirus นะครับอินฮิบิตทัปปาซินใช่ไหมหรือว่าอะดีโนไวรัสเนี่ยที่ทำให้เป็นหวัดเนี่ยนะครับทำให้ MHC ไม่สามารถออกไปเป็น vesicle ได้นะครับก็คืออยู่ใน ER นะครับแต่ก็มีมากมายเนี่ยครับHIV-1 นะครับ NEF เนี่ยบล็อกนะครับไม่ให้สามารถพรีเซนต์ MHC class I ที่ผิวเซลล์ได้นะครับไวรัสมันก็ฉลาดสู้กับเรานะครับหรือว่าอันนี้ครับ HV8 เนี่ย Human Herpes Virus นะครับ Type 8นะครับยังไงครับ Endocytosis MHC class I กลับคืนเข้าไปมีนะครับโอเคอันนี้ไม่ต้องสนใจไม่ใช่ของมันคนโอเคมีการ์ตูนเหมือนกันเดี๋ยวจะได้พักนะดูอันนี้ให้เสร็จนะเนี่ย When viruses infect a cell,
The proteins produced in the cytosol by the virus can be degraded by proteasomes and transported into the ER through the TAP transporter. The presence of these peptides in the ER allows them to be loaded onto nascent MHC class I molecules and eventually transported to the surface of the cell, where they can be recognized by CD8 T cells. Certain viruses have developed strategies to prevent their detection by cytotoxic T cells. Many of these strategies involve preventing peptides derived from the virus from entering the ER and being loaded onto nascent MHC class I molecules. For example, the herpes simplex virus 1 encodes a protein, IPC47, that has the ability to block peptide binding to the cytosolic surface of the TAP transporter. In this way, transport of viral peptides into the ER is prevented. Consequently, these peptides cannot be loaded onto MHC class I molecules. This results in reduced expression of peptide-loaded MHC on the surface of the infected cell. The cell is not killed, and therefore, the virus can replicate successfully.จบน่าจะเข้าใจมากขึ้นเล็กน้อยนะก็เป็นหน้าที่ในการสู้กันนะครับระหว่างเซลล์เรากับตัวไวรัสนะครับมีควิซด้วยจะได้ก่อนไปพักนะครับมาตอบควิซกันก่อนนะตื่นขึ้นมาก่อนนิดนึงนะครับลองตอบสิครับถ้าพาโทเจนมีทัปเปอร์ซินอินฮิบิเตอร์นะครับเซลล์ไหนที่ไม่สามารถ activate ได้อะไรนะยกป้ายมีใครมีทั้ง B มี A ก็มีนะครับส่วนใหญ่เป็น BR เอาลงได้นะครับโอเคเพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นอะไรถ้าเปอร์เซ็นต์อยู่ใน MSC คัสอะไรครับคัส1เพราะฉะนั้นถ้ามันโดนบล็อกเนี่ยมันก็ CD8 T เซลล์ก็ทำงานไม่ได้นะครับเซลล์นี้ก็ติดเชื้อต่อไปเนาะเซลล์นี้ติดเชื้อต่อไปแล้วไวรัสก็แพร่กระจายได้นะครับโอเคตัวอื่นไม่เกี่ยวนะข้อต่อไปนะครับย้อนกลับไปสิข้อใดไม่ใช่คุณสมบัติของ adaptive ข้อใดเป็นคุณสมบัติของ adaptive immunity ยกได้นะมีใครยกป้ายไหมสนใจยกป้ายหน่อยผลิตป้ายนานมากเลยยกกันหน่อยนึงโอ้ส่วนใหญ่ตอบ E นะเอาทุกคนตอบ E หมดเลยเก่งมากนะครับเอาป้ายลงได้ถูกต้องนะครับเนาะที่เหลือเป็นของ innate หมดเลยนะครับนะยกเว้น NK cell ไม่ใช่ major role ของ innate นะแต่ NK cell ก็มีบทบาทใน innate นะครับเนาะถ้า major จะเป็นฟาโกไซต์เนาะใน innate นะครับที่เหลือก็อย่างที่เรียนไปนี่ไม่ต้องอ่านหนังสือเนี่ยสามารถตอบได้เนี่ยเห็นป่ะเก่งมากเลยเนี่ยข้อใดเป็น professional phagocyte ยกเลยใครรู้แล้วยกเลยยกผิดไม่เป็นไรเพื่อนไม่ว่านะตัวไหนเป็นโปรมีคำตอบหลากหลายคิดว่าตัวไหนครับprofessional phagocyteเปิดชีทดูหน้า professional phagocyte professional APC นะครับเหมือนกันสำคัญคือ B cell นะครับโอเคงงไหมยังไงนะมีคนสงสัยใช่ professional APC ก็ตัวหนึ่งแล้วก็ professional phagocyte ก็ตัวหนึ่ง
เขียนผิดคราวนี้ถาม professional APC อ่าต้องตอบอะไรครับ B lymphocyte เนาะโอเคส่วนคำว่า professional phagocyte เนี่ยมีใช้บางที่เนาะอย่างเมื่อวานที่สอนไปใช่ไหมครับมีอะไรบ้างนะ genetic cell ใช่ไหมคราวนี้ต้องถามเป็น professional APC นะครับจำใหม่นะโอเคตอบ B lymphocyte นะครับแล้วมีตัวอื่นอีกคือตัวอะไรบ้างครับ B lymphocyte macrophage แล้วก็ genetic cell 3 ตัวนะไหมครับจบแล้วพักได้5 นาทีนะครับมีใครสงสัยก็มาถามได้นะอาจจะงงเอาทัปปซินทำหน้าที่เอาเปปไทด์เข้าสู่ ER เปปไทด์ของไวรัสอ๋อทัปปซินอ๋อพา MHC class 1ไปหาแท็บ transporter ส่วนแท็บ transporter ก็พาอะไรพาพวกเปปไทด์ครับเพราะเปปไทด์ของไวรัสมันจะอยู่ในไซโตพลาซึมใช่มันจะฟิวกันไม่ได้ไม่เหมือนกินเข้ามาถ้าจริงๆทัปปซินมีบทบาทในการช่วยเปิดด้วยทัปปซินพา MSC class 1ไปหาแท็บ transporter พอมีตัวแอนติเจนเข้ามาที่เหมาะสมไปจับทัปปซินก็จะช่วยเปิดตัวมันข้ามแต่ในคำอธิบายมันบอกเปิดแต่ว่าจะเปิดไม่เปิดก็ไม่เป็นไรไม่ต้องจำขนาดนั้นใช่พาด้วยแล้วก็เปิดด้วยแต่ในวิดีโอไม่ได้เปิดให้ดูใช่ไหมเข้าไปเลยใช่ไหมดีมันช่วยเปิดด้วยแต่ว่าไม่ต้องจำว่ามันใครจะเปิดจะปิดช่างมันเถอะก็จำเรื่องที่เกี่ยวกับไวรัสอะไรนะตรงนี้เหรอก็จะบอกว่า HLA ที่มีความหลากหลายเนี่ยในแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเหมือนอะไรลายนิ้วมือเลยนะแต่ว่ามันก็จะเหมือนมันได้รับมาจากพ่อกับแม่โครโมโซมใช่ไหมมันต้องมีคู่หนึ่งใช่ไหมอันหนึ่งได้รับจากพ่อหนึ่งได้รับจากแม่ก็เรียกว่าแฮปโปไทป์ใช่โพลีมอร์ฟิกก็คือในแต่ละ B8 ในแต่ละ B15 เนี่ยก็จะมี B8 ย่อยๆอีกที่ไม่เหมือนกันในแต่ละคนใช่เพราะฉะนั้นสไลด์นี้ให้เข้าใจว่ามันมีความแตกต่างหลากหลายกันมากก็จะสำคัญในเวลาทรานสแพลนต์ออร์แกนทรานสแพลนต์จะมี A มากมายเลยจับกับยังไงนะอ๋อไอตัวนี้มันเป็นตัวเชื้อพาโรนตัวแรกเฉยๆที่พา MSC เคลื่อนที่มาแล้วเดี๋ยวเบต้าทูเป็นโคโคลินก็จะเข้ามาไอเชื้อพาโรนก็ไปคือคาร์เด็กซินเนี่ยทำให้ MSC stable โดยที่ไม่มีเบต้าทูไมโครโกลบูลินอยู่ทำให้ไอเชนตรงนี้มัน stable มันก็ไม่เรียก heavy chain หรอกนะheavy chain ก็ได้ก็เป็นองค์ประกอบของ MSC class 1 stable โดยที่ไม่มีเบต้าทูไมโครโกลบูลินมันก็มาทีหลังแล้วตอนนี้เทนนิสซินก็ไปไม่อยู่แล้วพอเบต้าทูไมโครโกลบูลินมาจับเทนนิสซินก็ไม่ไร้ประโยชน์แล้วกลับบ้านได้แล้วไอทาปาซินพวกนี้ก็จะมาบล็อกไว้อยู่ข้างในใช่มาปิดรูไว้เพื่อไม่ให้คือใน ER ก็จะมีโปรตีนร่องรอยใช่ปะมันก็มีโอกาสที่จะมาติดมาแปะได้เลยแบบผิดอ่ะมันก็ปิดไว้ก่อนถ้ามันติดแบบผิดขึ้นมาเราทำลายตัวเองแล้วเนี่ยทัปปาซินเนี่ยจะพาไอ้ก้อนเนี้ยเข้าไปที่แท็บทรานสปอร์เตอร์ลากมาแท็บ
พอมีแอนติเจนเข้ามาใช่ปะมีเปปไทด์เข้ามาแท็บเอาเข้ามาแล้วพอที่จับได้ปุ๊บไอไทปาซินก็จะช่วยเปิดไอไอเอิบเนี่ยขึ้นด้วยครับทำให้ MSC โมเลกุลสเตเบิลอันนี้คาวเน็กซินเนี่ยใช่ก็ใช่เพราะมันสเตเบิลด้วยตัวมันเองแล้วไม่ต้องมีใครมาช่วยนี่ก็จะเป็นตัวเรียกว่าเชฟเพโรนเหมือนกันนั่นคือพี่เลี้ยงตัวที่เหลือก็มาปิดเฉพาะไอ้2ตัวนี้คาร์ติคูลินกับเอิบใช่เข้ามาถูกย่อยใช่ย่อยแล้วย่อยอีกให้เล็กลงเข้าไปได้ถ้ามันสเปซิฟิกมันจะเข้าได้โดยโดยตัวช่วยของทัปปาซินมาช่วยเปิดช่วยพามาหาแท็บทางสปอร์เตอร์เลยก็ช่วยเปิดเอิบออกทำให้เล็กลงเพราะว่าโปรตีเอโซมทำให้เล็กไม่พอที่จะจับกับตัว binding site ต้องเล็กกว่านี้ใช่ก็จะพรีเซนต์ออกมาไม่ต้องจำยังไม่ได้เรียนเชื้อหรอกก็ถ้าเกิดก็ทดสอบก็ถามอย่างในควิสอะไรนะบล็อกทัปปาซินหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้นจะตรงส่วนไหนอะไรเงี้ยสมมติไม่ได้บอกข้อสอบใช่ไหมก็เขาจะคืนกับใช่ ERAP ใช่เพราะมันใหญ่ไปใหญ่เกินที่จะเข้ารู binding site ใช่ครับพิเศษแล้วก็คนเปิดช่วยเปิดช่วยสร้างของมันผลิตมันใช่ใช่ใช่อยู่ได้โดยไลโซโซมภายในฟาโกไลโซโซมก็จะมีไอตัว MSC อยู่ใช่ก็ต้องรวมก่อนสิไลโซโซมก็มีทัปปาซินพามาไงทัปปาซินมันเป็นพามาที่แท็บตอนเริ่มยังไงใช่ไหมผลิตยังไงนี่ไงผลิตนี่ไงใช่มีการผลิตโปรตีนออกมาทางสั่งไรโบโซมให้สร้างมันใน ER เหมือนที่เรียนสมัยเด็กๆก็เลยไม่พูดซ้ำอะไรนะอันนี้ก็คล้ายๆกับนี้มากกว่าไอก็จะประกอบไปด้วยตัวมันแล้วพอ